จังหวัดตราดเนี่ยล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีรายงานเข้ามาเนี่ยน้องไบรท์มันมีหินถล่มทับทางเกาะช้างหลายจุดเหมือนกันนะอย่างเช่นเส้นทางที่บริเวณจุดชมวิวบนเขาหาดทรายขาวค่ะหมู่ 4 ตำบลเกาะช้างที่อำเภอเกาะช้างเนี่ยนะคะก็มีการรายงานให้ผู้ว่าทราบในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กับกู้ภัยก็ลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะไปเคลียร์เส้นทางเป็นหินกองใหญ่ทับเส้นทาง1ช่องทำให้รถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปมาไม่สะดวกค่ะก็ต้องขนหินทิ้งเข้าไปที่ข้างทางนะคะอันนี้แจ้งล่าสุด